ก็มีโอกาสได้มาคุยกับบอยนะครับจากกิ่งก้านใบครับผมซึ่งจริงๆเคยเห็นผลงานบอยแล้วแหละก็จะมีคลิปบ้าน Sleepless ของพี่หนึ่งอันนั้นก็เป็นผลงานของบอยนะใช่ครับสนุกมากบอยเกริ่นไปแล้วแหละว่าคาแรคเตอร์ของกิ่งก้านใบเนี่ยคือจะไม่ได้ออกแบบสวนที่เน้นเฉพาะเรื่องของต้นไม้พันไม้อย่างเดียวแต่มีการผสมผสานเรื่องของการจัดการพื้นที่เรื่องของ space รวมถึงอาจจะมีมุมมองเรื่องของarchitecture ที่มันผสมเข้ามาด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะแล้วก็คือก่อนหน้านี้เราก็พยายามจะบอกคนว่าเวลา landscape อ่ะมันไม่ได้เท่ากับสวนอย่างเดียว landscape มันเป็นเรื่องของการจัดภูมิทัศน์ผังบริเวณต่างๆนะซึ่งจริงมันไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบสนใจแล้วก็เดี๋ยวให้บอยแบบเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าในมุมมองการออกแบบของกิ่งก้านใบจริงๆแล้วมันมีวิธีคิดยังไงอะไรเงี้ยฮะครับก็เรียนก่อนไม่แน่ใจว่าอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่ออฟฟิศก็จะเป็นออฟฟิศที่รวบรวมอาร์คิเต็กที่ชอบสวนครับเพราะฉะนั้นทุกคนในออฟฟิศดีไซเนอร์ในออฟฟิศเป็นอาร์คิเต็กหมดเลยครับเวลาจะรับน้องรับแต่เด็กคือไม่เอาคนที่จบเฉพาะทางแลนด์สเคปด้วยเพราะว่ากิ่งก้านใบขายสเปซอะขายดีไซน์สเปซอะสเปซที่มันมีสัดส่วนเจ๋งๆสเปซที่สัดส่วนดีๆแล้วเขาจะรู้เรื่องพันไม้ไหนเหมาะยังไงหรือก็ไปศึกษาเพิ่มถ่ายกันรุ่นต่อรุ่นแล้วก็หน้างานมีครูครับมีแพนสเปเชียลิสต์ซึ่งอยู่กับต้นไม้มาตลอดเวลาที่เด็กไม่เข้าใจหรือว่าอยากเลือกอะไรก็จะโทรไปถามพี่ที่เป็นอาจารย์คนนี้ครับเป็นเหมือนอาจารย์ของพวกเราหน้างานเขาก็จะบอกอาจารย์ก็คือผมเชื่อในเขามากกว่าตำราเพราะว่าเขาอยู่กับมันมาตลอดครับเขารู้ว่าแสงแบบนี้มันอยู่ได้ครับปลูกไปใบมันจะโอเคนะถ้าอยู่ในมุมแบบนี้เด็กๆก็เหมือนเป็นสารานุกรมของออฟฟิศก็อยากใส่อะไรก็โทรไปถามครับนั่นหมายความว่าจริงๆพื้นฐานของกิ่งก้านใบก็จะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเต็กแน่นอนเรื่องเต็กแน่นอนทีนี้เรามาพูดถึงสวนของบ้านหลังนี้นะครับให้บอยเล่าตั้งแต่แรกเลยว่า before ก่อนหน้าเป็นยังไงแล้วเขาต้องการปรับเปลี่ยนอะไรทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าจริงๆก็แอบเห็นภาพที่บอยเปิดให้นะมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะเปลี่ยนเยอะมากเลยโอเคก็เหมือนลูกค้าปกติเลยครับก็จะโทรเข้าไปเล่าปัญหาส่วนใหญ่ทุกคนมีปัญหาหมดโทรเข้ามาแล้วก็เราก็จะพยายามสัมภาษณ์ว่ามีปัญหาอะไรบ้างในเบื้องต้นเราจะได้ทำงานกันก็เล่าปัญหาว่าบ้านมันเก่าแล้วก็ใช้งานไม่ได้ส่วนเริ่มอันตรายสำหรับเขาแล้วทั้งที่เขาก็มีชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ outdoor ออกมาอยู่ข้างนอกชอบทำกิจกรรมนอกบ้านประมาณนี้ครับพอสัมภาษณ์พอคลิกเริ่มคุยกันก็นัดวันมาดูหน้างานมาสัมภาษณ์หน้างานแล้วก็มารับบีฟหน้างานอีกทีว่าอยากได้อะไรจริงๆครับจริงๆแล้วเป็นคนแบบไหนบอยก็จะได้มาดูไลฟ์สไตล์เขาด้วยว่าเขาคาแรคเตอร์เขาเป็นแบบไหนเพราะว่าส่วนที่เราออกแบบมันแบบไม่ได้ตามใจตัวเราเองครับเราต้องเหมือนการตัดสูตรบอยเชื่ออย่างนั้นนะว่ามันต้องสุดพอดีกับเขาsuitable กับเขาจริงๆต้องเป๊ะเข้ากับเขาอยู่แล้วไม่เขินเป็นตัวเขาจริงๆนะครับก็พยายามสัมภาษณ์ไลฟ์สไตล์เขาก็เป็นผู้ใหญ่แต่ก็มีความเป็นวัยรุ่นมีความสนุกสนานแต่ว่าในความสนุกสนานที่เขาคุยกับเราเขาซ่อนความเนี้ยบอยู่เล็กๆแล้วก็แบบสไตล์นี้แหละใช่เลยก็ซึ่งดูแล้วเป็นบ้านหลังใหญ่น่าจะมีเด็กมีน้องหมามีเด็กๆใช่ครับแล้วก็เป็นบ้านที่มีสมาชิกเยอะไหมครับสมาชิกของตัวบ้านจริงๆนะครับไม่เยอะมากแต่ว่าสมาชิกแฝงก็คือจากบ้านที่เป็นญาติกันแล้วก็มาเล่นด้วยกันก็อาจจะมีบ้างครับแล้วของเดิมเนี่ยคือข้างหลังบ้านเองเขาก็มีพื้นที่ outdoor อยู่แหละมีพื้นที่ เป็นพื้นที่สำหรับทำอะไรฮะของเดิมเป็นพื้นที่สำหรับเพาะต้นไม้เล็กๆสำหรับเขาแล้วก็ปาร์ตี้ตอนเย็นๆครับสักกลุ่มละประมาณสัก 4-5 คนประมาณนี้ครับซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแบบคือหมดอายุแล้วไม้เก่าแล้วครับเหยียบลงไปก็ผุแล้วครับบอยมาเดินก็พุบลงไปเลยก็ผุเลยครับคล้ายๆกับการรีโนเวทสวนรีโนเวทพื้นที่โดยรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ครับที่ใช้ไม่ได้แล้วทีนี้พอมาคุยกับเขาแล้วอะเอาในแง่ฟังก์ชันหรือโจทย์ว่าเขาต้องการอะไรบ้างเช่นต้องการพื้นที่ปาร์ตี้เหมือนเดิมไหมหรือต้องการพื้นที่สำหรับน้องหมาหรืออะไรแบบนี้ไหมเขามีโจทย์เป็นข้อๆยังไงบ้างไหมใช่ครับเขาก็ค่อยๆบอกเราจะไม่พยายามเปลี่ยนวิถีชีวิตจะพยายามคีปวิถีชีวิตเดิมของเขาให้เขาไม่ต้องปรับตัวกับสวนเราเยอะแต่ว่าเราแค่เอาวิถีชีวิตเดิมมาตีความใหม่ครับเป็นมาใส่ในสไตล์ใหม่ที่เราต้องการสไตล์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคุมอยู่ในธีมของโมเดิร์นมินิมอลครับทีนี้หลังจากที่บอยได้รับบรีฟไปแล้วเนี่ยครับพอกลับมาแบบที่มาเสนอเขาอะสุดท้ายแล้วดีไซน์มันออกมาเป็นยังไงฮะแบ่งออกเป็นกี่โซนแต่ละโซนมีฟังก์ชันมีกิจกรรมยังไงบ้างฮะโอเคครับก็จะแบ่งเป็น3โซนหลักๆเพราะว่าของเดิมก็จะมี3โซนเหมือนกันวิถีชีวิตเขาก็จะแบ่งเป็น2-3แบบครับ
มีส่วนที่เป็น outdoor มีส่วนที่เป็นsemi outdoor แล้วก็ส่วนที่ต้องเตรียมพื้นที่ปลูกต้นไม้ครับประมาณนี้มันจะมีเนสเซอรี่ส่วนตัวของเขาเล็กๆเพื่อสะสมต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับจะมี3ส่วนครับก็จะเห็นว่าสวนเนี่ยก็กินพื้นที่เป็นแนวยาวคือตามขนาดของตัวบ้านเลยครับอันนี้พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับบอยประมาณ300ตารางเมตร300ตารางเมตรแล้วก็ถ้าพี่แบ่งด้วยตายง่าย3โซนก็คือเนี่ยทางซ้ายเรา1จุดที่เป็น outdoor นะครับตรงกลางนี่คือเซมิใช่ครับเซมิ outdoor อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่กว้างหน่อยใช่ครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือตรงนั้นคือเนสเซอรี่กับส่วนเมดครับอยู่ด้วยกันโอเคครับส่วนแต่ละโซนนี้ก็จะอยู่ภายใต้คอนเซปต์เดียวกันแล้วก็ในแง่ของการดีไซน์ก็ยังคงเห็นโทนสีที่มันตามกันนะเป็นขาวเทาดำใช่ครับทั้งก้อนทั้งงานทั้งบ้านเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากให้วอยพาไปดูส่วนแรกก่อนโอเคครับครับผมมาดูที่โซนแรกก่อนนะครับวอยครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นที่แบบมีการตกแต่งเป็นเหมือนแบบนี้เตาผิงไฟอะไรแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็น outdoor ครับเพียวๆเลย outdoor ล้วนๆครับออกแบบมาให้ดูแบบดูหนาวๆนิดนึงโดยการมีเตาผิงอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็มีที่นั่งสำหรับสบายๆผิงไฟอุ่นๆประมาณนี้ความจริงประเทศเราก็อุ่นอยู่แล้วแต่ว่าดึงฟิลมาให้รู้สึกว่าหนาวนิดนึงหิมะตกหน่อยๆประมาณนั้นครับแล้วก็ดึงเก้าอี้ลึกๆนิดนึงให้นั่งสบายที่ดึงลึกๆเพราะว่าความจริงตัวนี้ครับมันไม่ใช่เตาผิงมันหลอกไว้มันคือจอโปรเจคเตอร์ครับวันนี้มีฟังก์ชันซ่อนอยู่แล้วใช่ครับมันจะมีฟังก์ชันเตาผิงอยากลองดูไหมครับงั้นเดี๋ยวเราลองมานั่งดูเอาอันนั้นออกให้หน่อยครับเอาฟืนหนักหน่อยนะครับเอาฟืนลงให้นิดหนักจริงฮะเอาไว้นี่ได้ไหมได้ครับงั้นเดี๋ยวเราลองมานั่งดูได้ไหมโอเคครับเชิญครับมีจอซ่อนอยู่ฮะจอซ่อนอยู่ครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูเฮ้ยมาแล้วอันนี้ก็คือกดรีโมทไว้เลยนะใช่ครับมันจะมีรีโมทแล้วคือโปรเจคเตอร์นี่คือซ่อนไว้ตรงไหนมาฮะโปรเจคเตอร์ตั้งใจไว้จะให้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าคำนวณไว้แล้วว่าระยะฉายมันพอสำหรับจอประมาณสัก120นิ้วประมาณนี้ครับให้เก๋เลยนะครับก็จะเป็นจอที่กว้างๆนิดนึงแล้วก็นอนดูได้สักประมาณ3ท่านสบายๆเอนหลังสบายๆลึกๆเมื่อกี้ที่บอกว่าลึกๆก็ทำให้เรานั่งก็จะลึกหน่อยสบายๆมากใช่ครับนอนเอกเนกกว่านี้ได้เลยครับประมาณนี้มันก็เป็นอีกบรรยากาศอีกอารมณ์นึงเลยนะก็แบบพื้นที่outdoorมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยมันทำอะไรได้เยอะมากเลยครับครีเอทได้เยอะมากแต่มันติดอยู่ข้อจำกัดข้อเดียวคือมันต้องใช้ของ outdoor เพราะฉะนั้นของบางอย่างที่เราใช้ในอินทีเรียมันใช้ไม่ได้พอเห็นแล้วก็มีคำถามเลยอย่างชุดที่นั่งตรงนี้ปกติเราก็ต้องมีผ้าคลุมหรือเปล่ากันแดดกันฝนนะหรืออย่างโต๊ะกลางวัสดุเลือกเป็นอะไรรวมถึงตรงนี้ที่มันมีจอซ่อนอยู่ด้านในคงมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะฝนตกเข้าไปเป็นอะไรหรือเปล่าเงี้ยเชื่อว่าบอยคิดมาแล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่าคิดยังไงบ้างฮะแรกทำงานก็ไม่รู้เนาะเอาดอมันใช้อุปกรณ์อีกแบบหนึ่งพอทำงานไปเรื่อยๆเริ่มรู้แล้วเพราะว่าเอาดอมันจะอิงกับความปลอดภัยเป็นหลักปลอดภัยต้องมาที่1เลยครับถ้าเป็นสายไฟครับเวลามาอยู่ภายนอกต้องเปลี่ยนเป็นสายที่หุ้มฉนวน2ชั้นขึ้นไปครับความจริงแล้วมันคือมาตรฐานการไฟฟ้าด้วยนะส่วนหนึ่งก็ต้องเวลาที่มันลงใต้ดินพอหุ้มฉนวนเสร็จแล้วไม่พอต้องร้อยในท่อ HDPE อีกรอบนึงเผื่อใครไปฟันโดนเผื่อการความชื้นได้อีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยได้ซึ่งโดยส่วนมากเขาจะมาด้วยสเปคแบบนี้ไหมหรือว่าแล้วแต่เจ้าเลยผมไม่รู้คนอื่นแต่ที่นี่ต้องเป็นอย่างนั้นต้องตามเพราะว่าให้ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยใช้งานได้ยาวๆด้วยใช่ครับแล้วโคมก็ต้องเลือกพิเศษเป็นบริษัทที่แบบโคมที่มันทนหน่อยเราก็ทดสอบมาทุกยี่ห้อแล้วก็มีโคมที่เราเลือกใช้ประจำอะไรครับประจำก็จะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อที่เราเลือกใช้อันนี้แล้วก็ส่วนที่ครับถามเรื่องของตัวกันน้ำดีเทลก็จะปิดหมด 100% ไม่ให้กันน้ำเข้าข้างบนหล่อเป็นคอนกรีตปิดเลยครับแล้วก็เทด้วยคอนกรีตที่ผสมน้ำยากันซึมซึ่งกัดน้ำเข้า 100% ครับขังน้ำได้เลยในนี้ครับแล้วเกิดจะต้องเมนเทนแนนซ์ตัวเลื่อนเกิดวันไหนพังไฟมีปัญหาเราก็มีระยะไว้ให้สำหรับล้วงมือเมนเทนแนนซ์ได้ครับแล้วก็สมมุติว่ายังเข้าอีกเราก็ยังมีเซฟไว้อีกชั้นนึงโดยทำเดนข้างในอีกรอบนึงเดนก็ยังออกได้ครับระบบไฟฟ้าที่อยู่ข้างในก็จะต้องอยู่ในกล่องอย่างดีกล่องที่เป็นกล่องกันน้ำครับประมาณนี้ทุกอย่างก็ต้องคิดหมดเลยคิดไปแล้วมันจะมากกว่าข้างในนิดนึงแล้วอย่างตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นเบาะภายนอกครับ
ก็ไม่ต้องเก็บเลยที่แกบอกว่าต้องเก็บใช่ไหมหรือต้องหาผ้ามาคลุมก็ไม่ต้องเก็บบ างคนต้องยกบ่อไปเก็บ ใช่ พระเจ้า ไม่ต้องยก มา ไม่ต้องยกบางคนบางบ้านก็ติดนิสัยว่ากลัวมันพังอะไรเงี้ยครับก็เก็บก็เลยแบบบางทีเห็นรูปลูกค้าส่งมาบอกไม่ต้องเก็บก็ใช้ไปเลยสบายๆไม่ต้องอย่าให้สวนเป็นภาระ วัสดุมันเป็นอะไรครับเนี่ยอันเนี้ย วัสดุจะเป็นหนังเทียมสำหรับงานภายนอกครับ คือเมื่อกี้ UV ได้เราดูไกลๆแล้วก็ เหมือนผ้า เป็นพวก เลย ผ้าเหมือนเป็นผ้าบุอะไรแต่จริงๆมันเป็น หนังที่เป็น นะ เป็นงานพิมพ์ ครับ พิมพ์ลายผ้าเข้าไป พิมพ์ลายผ้า ใช่ครับ แล้วด้านล่างเห็นว่ามีทำเป็นแบบระบายน้ำได้ด้วย ด้านล่างไม่ว่าจะเซฟแค่ไหนก็ตามก็ต้องมีเซฟอีกชั้นหนึ่งเสมอครับก็ต้องกันความชื้นที่มันแบบแผ่นหนังมันจะแปะกับตัวคอนกรีตครับก็ต้องทำรางระบายน้ำซึ่งเป็นสแตนเลสไปชั้นก็คือตรงเบาะที่เรานั่งอยู่เนี่ยพอยกออกเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรางเลยนะครับ ราดน้ำใส่ได้เลยครับฝนตกหนักก็นั่งได้เลยถ้าไม่อยากเข้าบ้านก็นั่งเปียกๆฝนก็เต็มที่ได้เลยครับ สมมติอยากถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ย ใช่เต็มที่โอเคทีนี้จากตรงนี้เนี่ยนอกจากมันมีฟังก์ชันที่เรามานั่งกินขนมนั่งดูได้แล้วเนี่ยตรงนั้นเห็นมีเคาน์เตอร์ให้ด้วยมีเคาน์เตอร์ให้แล้วก็มีก๊อกอีกจุดหนึ่งด้วยใช่ครับตรงนี้คือสำหรับไว้รองรับการใช้งานอะไรยังไงเวลามีปาร์ตี้จะต้องมือเปื้อนต้องล้างมือครับล้างมือก็ต้องใกล้ที่สุดก็จะต้องไม่ต้องเดินไกลเดินเข้าบ้านเลยครับบางทีแบบถอดรองเท้าเลยไปล้างในบ้านนะใช่ครับแล้วบางทีถอดรองเท้าไงครับเท้าก็เลอะก็เดินเข้าบ้านก็ไม่สะดวกแหละก็เอาไว้ใกล้ๆครับก็ประมาณ 3-4 ก้าวให้ถึงแล้วเวลาเดินเท้าเปล่าก็ต้องมีที่ล้างเท้าอยู่ใกล้ๆกันจัดไว้กรุ๊ปเดียวกันเลยเวลาวางฟังก์ชันเหมือนที่เราเรียนมาเลยครับก็วางรูทฟังก์ชันก่อนกรุ๊ปฟังก์ชันให้เรียบร้อยมันก็จะได้กรุ๊ปอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเรียงเส้น circulation ก็เรียงกันไปทีนี้ถามถึงเรื่องแบบว่าพันไม้ที่เลือกบ้างครับเราเริ่มจากตรงนี้จะเห็นว่ามีการเอาสนใบพายมาแล้วก็วางให้มันเป็นแนวแบบก็เหมือนเป็น define space ของตัวโซฟาตรงนี้เลยนะใช่ครับทีนี้ไอ้ตรงนี้มีการคิดยังไงบ้างรวมถึงต้นไม้อื่นๆเห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่2ต้นตรงนี้โอเคถ้าต้นไม้ของออฟฟิศนะครับจะเน้นความมินิมอลแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่คาดหวังก็คือคาดหวังจะต้องให้มันดูแลง่ายที่สุดแล้วก็ตัดแต่งน้อยที่สุดครับแต่เราคาดหวังให้มันดูฝรั่งที่สุดให้มันเข้ากันที่สุดมันก็เลยออกมาสีประมาณนี้ครับเงินแล้วก็ฟิกฟอร์มไว้โตช้าๆหน่อยไม่ต้องตัดแต่งบ่อยๆและตรงนี้ตรงที่ล้อมรอบก็คือสวนใบพายความจริงแล้วตอนแรกเป็นคอนเซปต์แรกเลยที่สนองนี้ตัวเองคือชอบซังเคนสเปซคือสเปซกดระดับก็เลยแบบอันนี้มันกดไม่ได้แล้วท่อระบายน้ำมันตื้นเกินเราต้องเช็คท่อระบายน้ำก่อนที่จะทำซังเคนสเปซก็พอเช็คแล้วไม่ได้ชัวร์แล้วก็เลยแบบหลอกเอาแล้วกันเอาสวนไม้พายมาล้อมที่เลือกสวนไม้พายเพราะว่ามันฟิกฟอร์มเหมือนเดิมครับมันอยู่อย่างเงี้ยครับยาวๆแล้วก็ไม่ต้องตัดมันบ่อยสีมันก็อ่อนๆด้วยใบดูฝรั่งหน่อยครับแล้วต้นไม้ที่เลือก2ต้นนี้เป็นต้นอะไรฮะ2ต้นนี้ติดอยู่กับที่อยู่แล้วครับก็เป็นมะเฟืองเดิมครับต้นเดิมเวลาที่เราได้ต้นไม้ติดกับที่เราจะไม่ค่อยเอาออกเพราะว่าเราจะโชคดีอย่างนึงคือเราไม่ต้องใส่ค้ำยันให้มันรกตาแล้วก็มีโล่งๆโชว์ไปเลยแต่ต้นไม้ใหม่จะมีค้ำยันก็จะซ่อนนิดนึงประมาณนี้อันนี้คือต้นพุทธร้อยมาลัยครับชอบที่ฟอร์มของเขาจะมาลดทอนความแข็งของงานครับก็เอาเส้นมาเกี่ยวกับงานบ้างนิดหน่อยข้างบนก็เอาให้มันล้ำเข้ามาในตัวงานนิดนึงครับมันจะได้ดูซอฟต์ลงอาคารจะไม่แข็งเกินไปการได้เดินลอดกิ่งเขาเข้ามาอีกสเปซนึงอะไรเงี้ยครับมันก็จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนผ่านสเปซได้ดีครับเวลาเห็นเอลิเมนต์โซนเนี้ยมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะอย่างไอ้ระแนงด้านหลังที่เป็นอลูมิเนียมก็ตรงเส้นตรงหมดเลยนะใช่ครับจะมีต้นนี้แหละต้นพุทธที่มันจะแบบโค้งหน่อยเพื่อลดทอนมาละลายทุกอย่างเข้าด้วยกันครับนี่เป็นโซนแรกจริงๆแล้วมีการคิดเรื่องลำดับไหมครับว่าโซนแรกอยากให้รู้สึกอะไรพอไปถึงโซนที่2เป็นยังไงเลยมีครับมันจะมีซ่อนอยู่เวลาคนออกแบบเราอยากได้ first impression ทุกช็อตแหละพอไปอีกจุดนึงก็ต้องมีพิเศษเองมันต้องพิเศษแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับในความเป็นจริงแรกๆเราก็ถ้า first impression ก็คือให้เห็นไปเลยว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันแปลกแล้วมันก็พิเศษก็ได้เห็นความพิเศษไปก่อนแล้วอีกอันแล้วก็ค่อยๆปล่อยซอฟปล่อยสบายๆไปเรื่อยๆประมาณนี้แต่อันนี้ก็เน้นให้first impression อยู่ตรงนี้ก่อนดึงคนก่อนดึงคนให้ปรับตัวเข้ากับสเปซก่อนแล้วพอปรับตัวได้แล้วค่อยๆใช้ครับอันนี้จะเป็นสเปซที่ใช้ไม่นานเท่ากับส่วนต่อไปจะใช้นานกว่าถือว่าเป็นสเปซหลักครับก็จะให้ความสำคัญกับสเปซหลักเยอะนิดนึงครับโอเคครับก็จากตรงนี้เป็น outdoor อย่างที่บอยบอกมันอาจจะไม่ได้ใช้ได้ทุกช่วงเวลานะอย่างตอนนี้มีแดดเองก็อาจจะต้องเลือกช่วงนิดนึงใช่งั้นเดี๋ยวจากส่วนแรกให้พาไปดูส่วนที่2กันครับได้ครับ
มีคนมายึดที่เราแล้วบอย มอร์นิ่ง นี่คือของ เจ้าของ หมา ครับ คอกี้ของเจ้าของบ้าน Corgi ชื่อมอร์นิ่งอ่ะ ชื่อมอร์นิ่งครับ โอ้น่ารักมากฮะอันนี้ก็มาถึงโซนที่2แล้วนะครับ ครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันมีการเล่นระดับขึ้นมาด้วย ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มันเชื่อมกับพื้นที่ในบ้านโดยตรงเลย ใช่ ตรงนั้นจะเป็นเหมือนมุมกินข้าว ใช่ ซึ่ง ค พ รั อบ เปิดประตูบานเลื่อนออกก็จะเชื่อมออกมาได้นะครับ อันนี้ก็มีการทำด้านบนไว้เพื่อไม่ต้องกลัวเรื่องของฝนเลย ใช่ครับเป็น cover walkway ต่อมา ครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในโจทย์ที่เจ้าของให้แหละครับว่า อืม ไม่อยากเปียกฝนเวลาออกมาเพราะอันที่แล้วก็คือแบบพื้นที่มันไม่ต่อเนื่องศาลาก็แบบขยับมาไกลเกิน แล้วก็เวลาจะเปียกฝนก็ต้องวิ่งเข้าบ้านแล้วก็แบบไม่มีใครไปกางร่มส่งก็เลยแบบเตรียมไว้ให้เลย ครับ ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเซมิเอาท์ดอร์นะครับ เป็น semi outdoor ครับ เราก็จะนึกภาพออกตามได้เลยว่าใช้งานได้ยาวนาน ใช้งาน เรียกว่านั่งได้ทั้งวันเลยแหละ ใช่ครับ อ่า ความจริงมันก็ไม่เชิงเซมิอะครับมันเกือบอินดอร์แล้ว เกือบอินดอร์แล้ว เพราะว่ากันไว้ด้วยกระจกกันไว้ด้วยแบบของต่างๆอย่างเงี้ยครับ ครับทีนี้ตรงเนี้ยให้บอยเล่าให้หนึ่งว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของการดีไซน์ตรงเนี้ยจะบอกว่ามีความเป็น architecture หรือเป็นสถาปัตยกรรม ครับ มากกว่าสวนเนาะ ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นถ้าเป็นพวกบอยไปชอบเรียกใช้คำว่าเชลเตอร์ shelter เป็นศาลาครับ อ่า เชลเตอร์ใช้กันจนชินแล้ว อืม ก็คือจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นสักประมาณคร่าวๆก็จะประมาณสัก4คูณ6คูณ8ประมาณนี้ก็ยังเป็นเชลเตอร์ได้ครับแล้วก็ในเชลเตอร์ของพวกเราก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนั่งเล่นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าเป็นฟังก์ชันอื่นๆที่แล้วแต่เราจะใส่เข้าไปครับก็จะกึ่งงานอินทีเรียนิดหน่อยข้างนอกครับแต่ก็ของที่เอามาใช้ก็จะต้องกันแดดกันฝนเหมือนเดิมแม้ว่าจะเป็นเซมิก็จะต้องกันฝนได้ครับ อันนี้อย่างพวกที่นั่งต่างๆก็ยังเป็น ใช่ครับ สเปคเดียวกันคือเป็น เดียวกันครับอยู่ข้างนอกต้องใช้สเปคนี้หมดเลย ครับอ้าวให้ ใช่ กิน ครับ ขนมไปแล้ว ปล่อยเลย เขา ครับ กินไปแล้วกันนะ ใช่ครับเชิญครับ โอเค ครับ จริงๆตรงเนี้ยมันจะใส่เป็นแบบเอาทีวีมาติดอะไรก็ได้หมด ได้หมดเลยครับ คือมองว่าเป็นเหมือนอีก เหมือน นึ่ ห้องหนึ่ง living ก็ได้นะ ใช่ครับ ให้บอยเล่าถึงเรื่องของความเป็นเชลเตอร์ความเป็นงานสถาปัตยกรรมอะ ครับ เรื่องของสเปซที่บอยบอกเวลาเราจะสร้างสถาปัตยกรรมในสวน ครับ มันมีวิธีคิดยังไงไหมเพราะว่าเราเองถ้าย้อนกลับไปที่เคยเห็นน่ะในสวนเองไม่ว่าจะเป็นในโครงการหรือในบ้านทั่วไปอ่ะ ครับ มันก็อาจจะเป็นลักษณะของพาวิเลียน ครับ หรือเป็นอะไรที่มันก็จะแยกก้อนนะครับ สมมติเป็นศาลาแบบแปดเหลี่ยมอะไรเงี้ย ครับ ก็จะแยกไปอยู่มุมของเขาเลย ครับ ลักษณะของการที่มันเป็นเชื่อมโยงแบบเนี้ยมีขนาดใหญ่เห็นฟังก์ชันจริงจังแบบเนี้ย ครับ เราก็ยอมรับว่ามันยังมีน้อยอยู่นะในที่เราคุ้นตากัน ครับ ตอนที่เริ่มแนวความคิดว่ามันจะมามีลักษณะสเปซแบบนี้ได้ในสวนนะเริ่มมาจากอะไรแล้วก็คิดว่าทำไมมันถึงควรต้องมี จำบลิฟได้ไหมครับที่ว่าให้ อ่า มันมาจากบลิฟครับเพราะว่า มาเลย ทุกอย่างมันมาจากของมันมาจากเจ้าของ อ่า ครับเจ้าของอยากได้อะไรเขาจะบอกว่าเขาจะปาร์ตี้ที่มากที่สุดของเขาจะมีกี่คน อ่ะ ครับมันก็จะเป็นที่มาของสเป ร ซ รับมาแล้ว ใช่ครับ อ่า พอเขาบอกตรงนั้นเราได้สเปซเลยปิ้ง อืม ขึ้นมาพื้นที่ต้องประมาณนี้ตารางเมตร ครับ เราก็ได้ขนาดเชลเตอร์คร่าวๆแล้ว อืม หลังจากนั้นก็เขาก็จะบอกว่าเขาจะใช้ทำอะไรบ้าง ก็จะเป็นคำถามที่ปาร์ตี้เป็นยังไงครับก็เขาก็จะเล่ามาปาร์ตี้ของเขาเป็นยังไงไลฟ์สไตล์ของปาร์ตี้เขาแต่ละบ้านปาร์ตี้มันไม่เหมือนกันปาร์ตี้มีเป็น100รูปแบบเลย ใช่ ปาร์ตี้เขาก็จะบอกมา อ่า อันก็จะเป็นที่มาของฟังก์ชันว่าปาร์ตี้เขามีแต่ผู้ใหญ่นะก็จะนั่งนานๆแล้วผู้ใหญ่นั่งแล้วไม่ปวดหลังพิงหลังได้เยอะๆครับ อย่างนี้จะเห็นว่าจริงๆโต๊ะเตี้ยโซฟาก็เตี้ย ใช่ครับ มันจะไม่ได้เป็นลักษณะของโต๊ะที่เอาไว้สำหรับอย่างบางบ้านกินกันบาร์บีคิวกินชาบูกินแบบนี้อันนี้จะไม่ใช่ ใช่ครับ คนละแบบกัน อันนี้อาจจะนั่งจิบกาแฟจิบชาอะไรอย่างนี้ไหม ครับถ้าเขาบอกว่านั่งนานแล้วเป็นปาร์ตี้ที่ใช้เวลานานแล้วเป็นปาร์ตี้สบายๆเราจะลดทุกอย่างลง5 เซนจาก45จะเหลือ40จะนั่งสบายขึ้นขาจะยกขึ้นมานิดนึงครับก็จะรู้สึกไม่เมื่อยนั่งได้นานๆแล้วเหมือนจะเกือบนอนแล้วสบายๆ เอนสบายๆหน่อย ใช่ครับจะลดลงมาประมาณนี้โต๊ะก็จะต้องยาวแล้วปาร์ตี้เขาก็จะบอกว่าปาร์ตี้ประมาณไหนมีอาหารด้วยโต๊ะเราก็ต้องสำหรับอาหาร1ปาร์ตี้ให้พอครับประมาณนี้ จากตรงนี้ส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์นี่นะฮะก็เป็นการนั่งอีกรูปแบบหนึ่งนะ ใช่ครับเขาก็จะเจ้าของก็จะให้โจทย์มาว่านั่งทำงานได้ด้วยนะทำงานแบบoutdoor ก็รู้สึกว่าถ้ามันต่ำไปหมดเนี่ยมันจะแบบไม่มีอะไรเด่นก็เลยยกขึ้นมาเป็นบาร์จะใช้พื้นที่สูงนิดนึงแล้วก็เอาสตูบาร์มาแมทช์นั่งได้2ท่านถ้าดันไปก็ได้สักประมาณ3ท่านสบายๆแล้วก็หลังจากนั้นก็เทควิวสวนเลยครับที่เหลืออันนี้เอา iPad มาวางโชว์ให้ดูนะครับจริงๆจะเอาโน้ตบุ๊กมาก็ได้ครับตรงนี้มีปลั๊กเห็นมีปลั๊กมาให้แล้วใช่ครับจะเตรียมปลั๊กไว้ทุกจุดเลยดริปกาแฟนั่งกินชาก็ได้เหมือนกันใช่ครับจะมีปลั๊กทุกจุดครับทีนี้ให้บอยเสริมถึงเรื่องของ element
พื้นผนังแล้วก็ฝ้านิดนึง โอเค เมื่อกี้เราลืมพูดไปถึงโซนแรกเนี่ยพื้นจะมีเห็นว่ามันมีเป็นบล็อกคอนกรีตซึ่งลักษณะ proportion จะเป็นผืนผ้ายาวๆหน่อยแล้วเราก็จะเห็นว่าพอจากโซนที่1มาสู่โซนที่2เนี่ยเฮ้ยมันมีการเชื่อมต่อในระนาบของระนาบพื้นขึ้นมาผนังด้วยเป็นกระเบื้องสีขาวนะกระเบื้องสีขาวครับแล้วก็ proportion ผืนผ้าทรงผืนผ้าใช่อันนี้คือก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งใจให้มันเชื่อมโยงกันใช่ไหมฮะใช่ครับในทางสถาปัตยกรรมจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องคำนึงคือเรื่องของเอซิสแกนครับแกนจะถูกวางไว้ว่าเป็นแนวนี้ขนานกับตัวบ้านที่เลือกแกนนี้เพราะว่ามันจะรู้สึกสบายมันจะไม่พุ่งเข้าหาตัวเวลาที่เขาเดินออกมาจากตัวบ้านครับเราก็เลยเลือกแกนนี้เป็นสำคัญอันนี้เป็นแกนที่ขนานกับตัวบ้านแกนที่ขนานกับตัวบ้านขนานในการใช้ชีวิตปกติครับพอเลือกแกนได้แล้วเราก็มาเลือกกระเบื้องเนื่องจากพื้นที่แคบแล้วก็ค่อนข้างกระชับเราต้องหาอะไรที่แบบมันดึงสายตาได้ไกลๆหน่อยทรงผืนผ้านี่แหละเวิร์กสุดผืนผ้าก็สักประมาณ1:4ก็ตั้งแต่แบบ10x20ขึ้นไปแล้วก็ทั้งตัวบล็อกตัวกระเบื้องตัวฝ้าให้เป็นลายเดียวกันหมดเลยใช่ครับประมาณนี้ครับผมก็จะเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะแต่ว่าเป็นลักษณะของ proportion สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันใช่ครับแต่ว่าวัสดุ texture ต่างกันแล้วก็เน้นเส้นตรงครับแต่พอเราขยับขึ้นมาปุ๊บพอมาอยู่โซน2แล้วเนี่ยกระเบื้องนี่เลือกเป็นแผ่นใหญ่กระเบื้องเป็นแผ่นใหญ่แต่ก็ยังเป็นผืนผ้าเหมือนเดิมผืนผ้าอยู่แล้วก็ปูเนี่ยจะเป็นการปูแบบสลับเหมือนเป็นอิฐบล็อกนี่นะใช่ครับซึ่งต่างกับอันนั้นคือปูแบบตรงๆเลยใช่ครับอันนี้ก็จะดูให้มันดูกว้างๆนิดนึงครับแล้วส่วนของฝ้าอันนี้เป็นวัสดุอะไรยังไงครับอันนี้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เซาะร่องครับก็คือถ้าอยู่ภายนอกฝ้าจะใช้ฝ้ายิปซัมไม่ได้ต้องเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับมันจะได้ทนน้ำเวลาเปียกน้ำเลยครับจะได้ไม่ยุ่ยก็จะได้ฟิกไปเลยเลือกลายที่มันเป็นลายทางยาวเข้ากันกับคอนเซ็ปต์ที่เราพูดเมื่อสักครู่ครับทั้งหมดก็จะเป็นเหมือนเส้นต่อกันไปนะใช่ครับต่อเป็นการต่อในหลายระนาบอย่างนี้นะใช่ครับโอเคทีนี้เราเห็นแล้วว่า3โซน3ฟังก์ชันเนี่ยมันวางตัวแบบในแนวเดียวกันแหละมีการเล่นระดับขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวตรงนี้ที่เราจะเดินไปสู่โซนที่3ก็จะเป็นระดับลงไปซึ่งก็เป็นแบบ experience เป็นเรื่องของ space ที่เราจะได้แบบเจอความแตกต่างกันนะแล้วก็ทำให้สวนมันดูแบบมีลูกเล่นมากขึ้นไม่ได้น่าเบื่อเกินไปใช่ครับแล้วก็ความยากมันอยู่ตรงการทำระดับให้มันเท่าๆกันทุกขั้นด้วยครับมันก็จะลิงก์กับทางบ้านเลยระดับสวนของทางบ้านซึ่งเป็นเรื่องที่ทำยากเพราะว่าที่ออฟฟิศจะคีป15เลข15จะเป็นเลขที่ดีที่สุดในการก้าวลงและจะรู้สึกสบายเวลาก้าวพอเรายึดติดกับเลข15งานมันก็จะต้องเลื่อนไปให้ลงหาร5หาร15ให้ลงหมดเลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องยกระดับทั้งสวนขึ้นมาเพื่อตามขั้นครับจริงๆ15เซนถ้าเกิดว่าเราตีเป็นบันไดในบ้านเนี่ยลูกตั้งมันจะต้อง17ใช่ไหมมันจะสูงกว่า15นี่ก็คือไม่ได้ก้าวสูงมากคือเอาสบายๆเลยพอออกมาสวนจะต้องเหลือ15ครับเป็นก้าวที่สบายโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้บอยพาไปสู่โซนที่3แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าระหว่างทางที่เราเดิน2 ไป 3เนี่ยมันเป็นความรู้สึกเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงได้ครับต้องลองเดินดูครับจากโซนที่2ตอนนี้เราเดินลงมาที่โซนที่3แล้วนะครับคือตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนเดินลงมาอย่างที่บอยบอกว่าดีไซน์ความสูงไว้ที่15เซนครับเราก็จะเห็นว่าทางเดินไม่ได้เดินมาตรงๆด้วยก็คือเดินมาแล้วก็เหมือนมีให้บิดเลี้ยวนิดนึงแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีเนี่ยพวกไม้พุ่มที่มันคอยสร้างบรรยากาศสร้างความรู้สึกแล้วก็มันจะเหมือนกับเราเดินผ่านซุ้มเพราะมันมีต้นไม้2ต้นนะทีนี้ให้บอยเล่านิดนึงว่าการออกแบบดีไซน์ตรงนี้เนี่ยพอบอยบอกเป็นโซนที่3นะครับจริงๆแรกเริ่มคิดมายังไงอยากให้คนรู้สึกยังไงครับผมโซนที่3ก็จะเป็นโซนที่มีความเป็นสวนเยอะสวนประมาณนี้ครับก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อยให้ความเขียวกับสัดส่วนพื้นที่เยอะนิดนึงเพราะว่าตัวนี้โซนนี้ครับจะเป็นโซนที่เจ้าของใช้เป็นเนสเซอรี่เล็กๆสำหรับปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรกครับก็เลยจะให้อยู่ในท่ามกลางสวนแล้วก็หยิบจับต้นไม้เล็กๆน้อยๆมาใช้งานได้ครับประมาณนี้ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวแล้วก็ต้นไม้เยอะๆหน่อยครับอันนี้ที่เราเลือกพวกไม้พุ่มต่างๆเหล่านี้มานี่เลือกเป็นต้นอะไรยังไงบ้างครับแล้วมีวิธีการเลือกยังไงครับก็ต้นไม้คอนเซปต์ต้องดูฝรั่งเพราะฉะนั้นใบจะต้องแบบสีอ่อนๆดูฝรั่งมีใบที่สีประหลาดปนนิดหน่อยประมาณนี้ครับแล้วใบก็จะดูแปลกตาอาจจะไม่ใช่ต้นไม้ไทยครับเดี๋ยวผมไล่เด่นๆแล้วกันเนาะเด่นๆก็จะมีแบบสนใบพายใบเราจะเจอแล้วตรงนู้นแต่พอมาอยู่ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นก้อนพุ่มเพื่อเป็นต้นไม้ที่เป็นหลัก
เราใส่ต้นสนใบพายแล้วนอกนั้นก็จะเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประกอบครับต้นไม้รองลงมาครับก็จะเป็นหญ้าหนวดแมวซึ่งมันให้ดอกแบบต้นไม้ฝรั่งนิดนึงประมาณนี้ฟุ้งๆหน่อยใช่ครับแล้วก็มีดอกเล็กๆได้ดอกเล็กๆจากไซปัตตาเวียครับแล้วก็จากผงฟูมาดึงสีแดงนิดนึงประมาณนี้ครับแล้วก็เส้นๆก็จะเป็นไผ่ทอดปล้องครับหลังนู้นก็จะเป็นอากาเว่ครับแล้วก็มาเติมสีเงินอีกสักหน่อยด้วยนีออนกับมาร์การ์เร็ตแค่นี้แล้วก็มิกซ์เลยครับนี่แค่มันเป็นกลุ่มฟุ้งๆหน่อยครับแล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้จะเป็นกระดุมไม้ใบเงินครับเพื่อคงสัดส่วนสีเงินไว้ให้เยอะๆหน่อยสำหรับสวนครับคืออย่างวิธีการเลือกไม้พุ่มของบอยก็จะเน้นโทนสีหลักๆก็คือเป็นเขียวนะแต่ก็เขียวอ่อนครับผมที่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยครับผมแต่ก็จะมีแอคเซนต์คือเน้นบางจุดใช่ที่มีสีแบบแปลกๆพิเศษเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับนิดเดียวครับก็หยอดเป็นนิดเดียวแต่ยังทุกอย่างยังคุมโทนไว้ที่สีเงินอยู่ครับทีนี้มันจะมีส่วนของพื้นที่อยากพูดถึงนิดนึงก็คือพอจาก2ค่อยๆเลื่อนลงมาพอมาถึงโซน3เนี่ยกลับไปเป็นบล็อกคอนกรีตอีกแล้วนะครับแต่ว่าขนาดไม่ได้ยาวเหมือนโซนแรกครับจะลดสั้นลงมาทำไมนี่ถึงเลือกให้มันเป็นสั้นแล้วก็ดูถี่ซอยถี่มากขึ้นนะพอมาถึงโซนนี้แล้วครับสัดส่วนมันส่วนพื้นที่ถ้าเราขึ้นไปบนโดนเราจะเห็นว่าแบบมันยาวพื้นที่กว้างยาวเกินไปมันยาวเกินไปแล้วก็เวลาลงมาจากตรงนี้ครับสายตาเราจะแบบดึงไปตามแกนแล้วแกนมันแรงเกินไปมันยาวเกินไปก็ต้องถอนให้มันสเกลมันเล็กลงครึ่งนึงเพื่อลดพื้นที่ให้มันสำคัญเท่าๆกับเพื่อนๆมันครับประมาณโอ้นี่คือใช้เป็นแบบหลักการพื้นฐานเรื่องของแบบเชิงการออกแบบมาแบบในหลายๆจุดเลยนะฮะครับทุกอย่างเป็นพื้นฐานหมดเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแต่ว่าในทุกๆโซนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นสีเทาเป็นหลักแต่เป็นเทาคนละเฉดอะไรแบบนี้ใช่ครับใช้เฟดเฉดเทาเอาครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นอย่างที่จุดเมื่อกี้เราพูดกันซ้ำอีกทีนึงนะว่าพื้นที่ของโซนที่2เนี่ยมันจะมีตัวกระเบื้องที่เรากรุไว้นะครับโดยรอบแบบนี้เป็นแนวตั้งเดินขยับมานิดนึงนะครับทีนี้อยากจะให้บอยเล่าเรื่องของเนอร์เซอรี่ที่บอยบอกว่าปกติแล้วเจ้าของเขาทำยังไงครับมีการเพาะแบบว่าต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับเขาจะมีงานอดิเรกโดยการเพาะต้นไม้เล็กๆครับในโซนนี้ก็เป็นหนึ่งใน requirement ที่สำคัญครับก็ต้องให้ความสำคัญกับ requirement ที่เขาให้ครับก็จะเตรียมเพาะสักประมาณ500ต้นเล็กๆก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ครับแล้วของเดิมเจ้าของก็มีโต๊ะเล็กๆนั่งแล้วก็นั่งเพาะกับพื้นมั้งครับที่เราเห็นเท่าที่จำได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบน่าจะเมื่อยหลังแน่เลยก็เลยบอกเขาว่าแบบเดี๋ยวขึ้นมานั่งที่มันแบบสบายกว่านี้นิดนึงครับแล้วก็เลยทำโต๊ะไว้ให้แล้วก็มีที่ล้างมือด้วยครับประมาณนี้ก็เพาะบนโต๊ะนี้ได้เลยแล้วก็มีเชลฟ์ให้สัก2ชั้นสามารถวางซ้อนกันได้ครับอันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เจ้าของแบบต้องการเลยใช่ครับเป็น requirement ข้อแรกๆเลยอยากได้ครับก็เห็นชัดเจนนะว่าเวลาจากเดิมที่สมมติเรามีกิจกรรมอะไรที่เราทำอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์หรือไม่ได้มีพื้นที่ที่ถูกดีไซน์มาใช่ครับจริงๆมันไม่สะดวกเลยนะทำงานยากลำบากมากอันนี้ก็ทำให้เป็นสัดส่วนชัดเจนแล้วก็ปรับขนาดต่างๆให้มันเหมาะมาใช้งานจริงๆครับทีนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือนี่ด้านหลังตรงนี้นะครับเมื่อกี้เห็นตั้งแต่ตอนเดินมาแล้วว่ามันเป็นลักษณะแบบเหมือนเป็นบ่อแหละแต่ไม่ใช่บ่อที่เป็นบ่อน้ำหรือบ่อปลานะคือทำมาเป็นบ่อมาแล้วว่าแต่ว่าใส่หินเข้าไปกลายเป็นสวนหินครับเรื่องไม่มี water feature ก็อาจจะเป็นเรื่องของ requirement ของเจ้าของว่าแบบไม่ค่อยอยากดูแลไม่มีเวลาเช้ากลับมาก็อยากจะเข้ามาใช้สวนเลยแล้วก็ถึงเวลาก็ค่อยเข้าบ้านไม่ได้อยากต้องการ water feature เท่าไหร่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ไม่ให้มันมีสเปซของสีเขียวเยอะเกินไปอยากให้มีแบบส่วนที่มันโล่งๆตาบ้างประกอบกับโซนนี้ครับเป็นโซนที่มีงานระบบเยอะถังน้ำใต้ดินถังแซดถังดักไขมันเวลาเซอร์วิสมันก็จะง่ายกว่าถ้าเกิดเราทำเป็นกรวดแล้วก็จะเปิดพื้นออกมาแล้วก็เซอร์วิสได้เลยประมาณนี้ครับแล้วก็มันก็จะได้ดูสบายตาด้วยแล้วก็เลือกปลูกอากาเว่ซึ่งมันโตช้าแล้วก็ไม่โลว์แมนเทนแนนซ์ไม่ต้องรดน้ำมันบ่อยโซนนี้ก็เหมาะเลยครับทีนี้ที่อยากถามบอยเพิ่มเติมคือตัวก้อนหินที่เราเห็นเนี่ยก้อนหินก้อนกรวดต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกตาอันนี้ก้อนใหญ่มีหลายไซส์แล้วก็ในแต่ละก้อนก็มีสีที่แตกต่างกันด้วยถ้าเกิดเป็นงานแลนด์สเคปเราจะเรียกว่าหินไข่ครับมันก้อนมันเหมือนไข่เลยแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นหินที่นำเข้ามา
ครับจากทางบาหลีครับก้อนผิวมันก็จะขรุขระนิดนึงถ้าลองจับดูครับมี texture ครับมันมี texture นิดนึงแล้วก็สีไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปสีไหนมันก็จะอยู่ในโทนของสีฟ้าครับมันก็จะเข้ากับโทนของต้นไม้ที่เราเลือกไว้เพราะว่าสีเงินมันจะค่อนไปทางสีฟ้าเวลาอยู่ด้วยกันมันก็จะไม่แปลกตาเท่าไหร่ครับให้เป็นส่วนเกิดครับอ๋อนี่เป็นแบบนำเข้ามาด้วยแล้วจริงๆมีใช้กันเยอะไหมครับในประเทศก็เริ่มมีคนใช้บ้างแล้วนะครับมันก็สวยดีครับเวลาวางก็ดูซอฟต์ดีครับทิกก็คือเลือกคละไซส์เลือกไซส์ใหญ่มาปนกับไซส์เล็กบ้างแล้วก็เกลี่ยให้มันดูธรรมชาติครับประมาณนี้ครับอันนี้ต้นไม้ที่เลือกมาปลูกตามแนวบ้านตรงนี้เลือกเป็นต้นอะไรฮะตรงนี้จะเป็นหนวดปลาหมึกครับหนวดปลาหมึกจะอยู่เคสแบบนี้ได้ดีก็คือเขาโตช้าแล้วก็เขียวเข้มแล้วก็ทำความสูงได้เวลาที่มีการซุดตัวตามขอบบ้านมันจะช่วยพรางได้หมดเลยครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบซุดแล้วจะไม่น่ารักอะไรเงี้ยครับต้นหนวดปลาหมึกก็จะทำหน้าที่บังให้ตลอดเวลาประมาณนี้ครับพอได้ดูสวนของบอยแล้วก็เมื่อกี้มีคุยกันเนี่ยบอยบอกว่าสวนของกิ่งก้านใบที่ทำมาเนี่ยจะไม่มีเลยที่เป็นสวนอย่างเดียวแบบที่ว่ามีแต่ต้นไม้มีแต่สนามหญ้านะใช่ครับใช่ไม่มีเลยใช่ไหมครับไม่มีเลยครับโอ้โหมันต้องมีฟังก์ชันไม่รู้ทำไมต้องมีฟังก์ชันแล้วคนที่เข้ามาลูกค้าที่เข้ามาก็เขาก็ชอบแบบเดียวกับเราครับมันก็จะรวมกลุ่มคนที่เป็นแบบเดียวกับเราคนที่ชื่นชอบในการใช้ชีวิตข้างนอกการใช้ฟังก์ชันข้างนอกครับก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะหล่อหลอมพวกเราทั้งตัวดีไซเนอร์ทั้งตัวลูกค้ามันไปในเวย์เดียวกันมันทำงานสนุกเป็นแล้วตอนแรกๆที่บอยเริ่มคิดว่าสวนมันไม่เห็นต้องเป็นสวนแบบที่เราเคยเห็นเลยครับมันเริ่มมาจากอะไรครับเหมือนอะไรไปสะกิดใจแล้วก็คิดว่าแบบเราจะมาทางเนี้ยแล้วพอเริ่มมาทางนี้แล้วมันยากไหมในการที่ลูกค้าจะแบบผมไม่ได้ต้องการพื้นที่แบบนี้นะมีเคยเจออะไรแบบนี้ไหมฮะเล่าให้ฟังหน่อยโอเคก็มันเริ่มมาจากผมเป็นเต็กเนาะก็ออกแบบอาคารออกแบบโรงพยาบาลออกแบบอะไรตามปกติแล้วแรกคือเต็กทำงานเต็กเหมือนนักเรียนเต็กปกติเลยครับก็จบมาก็ต้องทำงานออกแบบอาคารตามปกติคราวนี้ออกแบบอาคารไปเรื่อยก็ต้องมีส่วนที่เราต้องทำแลนด์สเคปก็จะมีฝ่ายที่เป็นนักจัดสวนมาจัดให้เราแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันแน่นอย่างนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ไปหมดเลยแล้วก็พื้นที่แล้วก็ควรจะใช้งานได้ดีกว่านี้ไหมแต่เขาก็ไม่ได้ผิดนะครับเขาก็ทำงานของเขาตามหน้าที่ที่เขาชินมาแต่เราแค่รู้สึกไม่ชินเองเราก็อยากได้อะไรที่เป็นของเราเองอะไรเงี้ยครับก็ลองเริ่มดีไซน์สวนเองซิเลือกต้นไม้ที่แบบเราคิดว่าน่าจะเข้ากับงานสถาปัตยกรรมของเราประมาณนี้ก็ลองใส่ดูหลังจากนั้นก็มันก็ได้เนี่ยเหมือนเจอทางแล้วใช่ครับเจอทางคนก็ใช้งานได้เนี่ยแล้วลูกค้าก็ชอบนี่นะโอเคหลังจากนั้นก็ทำแนวนี้เรื่อยมาครับแล้วก็เริ่มชัดที่ตัวเราก็ตอนเราทำอาคารเราก็ชอบความมินิมอลอยู่แล้วพอมาสวนแล้วก็ไปทางมินิมอลก็ดูง่ายดีก็ดูไปกันได้ครับทีนี้มีอย่างนึงที่แบบพอดีเราคุยกันหลังไมค์เองแล้วบอยเล่าให้ฟังแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยคือการที่สตูดิโอของบอยได้ไปโชว์ผลงานที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับอยากให้บอยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยฮะก็คืองานจัดสวนในโลกนี้ครับมันจะมีทัวร์นาเมนต์ที่เราต้องไปดูสัก3งาน3ที่ใหญ่ๆก็คือมีสิงคโปร์ที่เมลเบิร์นที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่ลอนดอนครับลอนดอนเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่สุดแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่สุดแล้วก็รวมนักจัดสวนทั่วโลกมาไว้ด้วยกันครับใครที่อยู่บนโชว์กราวของ ISS ของลอนดอนก็ถือว่ายิ่งใหญ่สุดละมันสุดยอดละของการเป็นนักจัดสวนเพราะว่าคนทั่วโลกใฝ่ฝันที่จะไปอยู่ตรงนั้นสักครั้งนึงในชีวิตกันเป็นนักออกแบบสวนครับก็มีครั้งหนึ่งในปี2015ได้ไปดูงานก็คิดว่าต้องไปดูสักครั้งนึงแหละไปดูเฉยๆอย่างนี้แหละแล้วก็พอไปเห็นก็แบบโอ้มาตรฐานมันสูงมากเลยอะเห็นแล้วก็อยากไปยืนอยู่ตรงนั้นสักครั้งนึงไม่ใช่ในฐานะคนดูแต่ในฐานะคนที่โชว์ก็ลองหาวิธีการทำทุกอย่างเลยเพื่อจะได้ไปก็ถามคนที่นั่นว่าจะไปยังไงก็เริ่มกระบวนการของเขาเริ่มส่งแอปพลิเคชันส่งกลับไปไม่ผ่านส่งกลับไปไม่ผ่านอยู่ 4-5 ครั้งสุดท้ายก็ผ่านครับประมาณนี้แล้วก็ได้เข้าไปโชว์ความจริงเรื่องราวการคัดกรองมันเยอะกว่านั้นนะครับที่เล่าให้แกฟังก็ใช้เวลาเล่านานพอสมควรแล้วก็ต้องบอกว่าคนที่จะไปอยู่ได้ในแต่ละปีเนี่ย
เขาคัดจากทั่วโลกครับเราไม่ได้คัดแค่ผลงานคัดจาก attitude ของการให้บริการเราเป็นคนที่อินกับงานของเราแค่ไหนกับวิชาชีพของเราแค่ไหนคัดขนาดนั้นครับคัดทุกอย่างเลยถามเราทุกคำถามทางจิตวิทยาว่าเราผ่านไหมเราพร้อมที่จะทำงานให้คนทั่วโลกดูไหมถ้าในเลนส์หรือว่าในระดับที่บอยเลือกไปโชว์เขาจะคัดแค่7คนต่อปีนะฮะ7คนต่อปีครับซึ่งถือว่าโหดหินมากๆครับแล้วบอยใช้เวลาถึง5 ปีปีที่5ถึงจะได้เข้าไปนะใช่ครับ5 ปีเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีผลงานขึ้นโชว์ให้ดูนิดนึงคือเราเองอยากสื่อสารตรงนี้ออกไปเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆในวงการออกแบบอ่ะมันก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันอย่างน้อยมีหน่วยงานที่เห็นนะแล้วก็มีการซัพพอร์ตในลักษณะแบบนี้เนาะใช่ครับมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆดีไซเนอร์ไทยก็มีผลงานที่ดีเหมือนกันครับ